สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะนับตั้งแต่วันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยถึงแม้ว่าพระองค์ท่านจะได้จากพวกเราไปแต่ว่าสิ่งที่พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างทุ่มเทพระวรกายมาตลอดพระชนชีพยังคงเป็นสิ่งที่เป็นต้นแบบสำหรับคนไทยได้ดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทในด้านต่างๆมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการศาสนาพวกเราทุกคนทราบกันดีนะคะว่าพระองค์ท่านนั้นทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภกรวมถึงเป็นพุทธมามกะที่น่าศรัทธายิ่งดังนั้นวันนี้เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของการศาสนาที่จะมีส่วนช่วยทั้งพัฒนาคนไทยพัฒนาสังคมไทยแล้วก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้เดินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทของพระองค์ท่านด้วยการทำโครงการต่างๆที่เป็นบุญกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านด้วยนะคะมีหนึ่งโครงการที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้ค่ะก็คือเรื่องของการสอบธรรมศึกษาการสอบธรรมศึกษารวมไปถึงระบบการเรียนการสอนธรรมศึกษานั้นเขาทำกันอย่างไรเรียนแล้วได้ประโยชน์อะไรและมีโครงการที่จะถวายเป็นพระราชกุศลอย่างไรบ้างนั้นนะคะวันนี้ดิฉันได้กราบอาราธนาพระพรหมมุนีแม่กองธรรมสนามหลวงและได้รับเกียรติจากคุณพนมสรสินผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติมาอธิบายให้เราเห็นภาพรวมและร่วมกันแสดงตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีที่ผู้ที่สนใจก็สามารถมาร่วมเรียนและสอบธรรมศึกษาได้นะคะกราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับผอ.ค่ะคงต้องเรียนถามกราบนมัสการถามพระพรหมมุนีก่อนนะเจ้าคะคือประวัติความเป็นมาของการเรียนธรรมศึกษาค่ะอยากจะให้พระคุณเจ้าเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามีความเป็นมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้อย่างไรค่ะการเรียนการสอนธรรมศึกษาเนี่ยเราเริ่มเรียนเรื่องสอบมาตั้งแต่ปีพศ 2472 ค่ะจนถึงปัจจุบันนี้เป็นอายุ 87 ปีค่ะเป็นระยะเวลายาวนานเป็นความดำริของคณะสงฆ์ในยุคนั้นว่าสมัยก่อนเรามีเรียนเฉพาะพระสงฆ์อย่างเดียวทีนี้เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ก็ทรงมีพระดำริขึ้นมาว่าน่าจะคฤหัสถ์เรียนได้ก็เลยโปรดให้จัดหลักสูตรสำหรับคฤหัสถ์ขึ้นเพื่อมีการเรียนการสอนเพื่อให้เขาได้มาศึกษาอย่างจริงจังอีกทีหนึ่งเริ่มแรกก็ให้ครูทั้งหลายมาเรียนก่อนเพื่อไปขยายต่อกับนักเรียนอีกทีหนึ่งก็เริ่มทำกันมาตอนลำดับจากผู้สอบผู้เรียนประมาณ 1,000 คนถึงปัจจุบันแล้วก็มีผู้สอบผู้เรียนเนี่ยประมาณ2 ล้านเศษจึงรวมบัญชีในปัจจุบันเห็นว่าในเรื่องของระบบการจัดการเรียนการสอนนอกเหนือจากการเปิดโอกาสให้คฤหัสถ์หรือฆราวาสทั่วไปได้เรียนและได้สอบกันแล้วเนี่ยยังมีระบบการเรียนการสอนที่พัฒนามาไกลมากเลยทีเดียวอยากให้เจ้าพระคุณได้เล่าให้ฟังนิดนึงจ้ะค่ะคือการเรียนการสอนปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันเราใช้สื่อต่างๆช่วยกันมากมายนอกจากการพิมพ์ตำราแล้วก็ดีจัดพระอาจารย์ไปสอนก็ดีหรือจัดอบรมครูสอนก็ดีเนี่ยเรากำลังทำระบบที่จะก้าวไปก้าวหนึ่งคือการระบบสอนทางอินเทอร์เน็ตe-learning เพื่อให้อันเนี้ยเข้าไปถึงอย่างชัดเจนต่อไปเนี่ยถึงไม่มีพระไปสอนเราก็สามารถสอนหรือเรียนรู้ทางระบบนี้ได้ก็คิดว่าโครงการนี้กำลังทำดูน่าจะประมาณสัก2 ปีเนี่ยจะจบแล้วก็จะได้แพร่หลายไปทั่วประเทศใครสนใจก็สามารถเรียนได้เลยค่ะผู้ที่เรียนธรรมศึกษาจะได้ประโยชน์อะไรกับตัวเองเจ้าค่ะคือหลักสูตรที่ทางคณะสงฆ์จัดขึ้นเนี่ยก็เป็นหลักสูตรง่ายๆคือว่าให้ใช้ในชีวิตประจำวันให้เขารู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีเนี่ยประจำวันของเขาเนี่ยควรจะพฤติตนอย่างไรเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยควรจะทำตัวอย่างไรที่จะเป็นบุคลากรที่ดีของโรงเรียนตลอดถึงครูด้วยเหมือนกันมีครูสอบด้วยเหมือนกันครูที่สอนสอบด้วยก็จะได้ช่วยให้องค์กรนั้นๆเนี่ยเป็นองค์กรที่มีคุณธรรมวัฒนธรรมดีขึ้นประโยชน์ก็คือว่าสร้างเยาวชนของชาติเนี่ยให้ดีขึ้นและเป็นเยาวชนที่เป็นกำลังของประเทศชาติในโอกาสต่อไปมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้พระคุณเจ้าขยายความก็คือการที่เราทราบกันดีว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภกไม่เพียงแต่พุทธศาสนาแต่ว่าทุกศาสนาที่อยู่ในประเทศไทยก็ว่าได้นอกจากนั้นยังทรงปฏิบัติพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างของพุทธมามกะที่ดีอันนี้คือพระองค์ท่าน
ทรงเป็นแบบอย่างที่พระคุณเจ้าจะอธิบายเพิ่มเติมให้คนรุ่นหลังยังไงคะที่เราจะช่วยสืบสารในสิ่งเหล่านี้เจ้าค่ะคือในหลวงนั้นท่านชิดกับหลักธรรมทางศาสนามาท่านแสดงตัวเป็นพุทธมามกะก็ดีท่านเข้าบรรพชาอุปสมบทเป็นภิกษุก็ดีเนี่ยเป็นการเข้าถึงของพระองค์ท่านแล้วก็เป็นการทำพระองค์ให้เป็นตัวอย่างกับราษฎรทั่วไปว่าแม้แต่พระมหากษัตริย์ก็ยังเข้าถึงหลักธรรมแล้วก็มารับการอบรมเข้ามาบรรพชาอุปสมบทในพระศาสนาซึ่งมีพระมหากษัตริย์อยู่2 พระองค์เท่านั้นเองที่บวชตอนเสวยราชก็คือรัชกาลที่5และมารัชกาลที่9ที่ท่านไปแล้วก็ท่านทรงศึกษาธรรมะอย่างชัดเจนอะไรเนี่ยท่านจะมีพระราชปุจฉากับพระเถระต่างๆหลักธรรมต่างๆเนี่ยถ้าท่านมีติดขัดอะไรท่านจะปุจฉาถามพระว่าควรจะทำอย่างไรเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นพระบรมราโชวาทก็ดีหรือภาคพระโอวาทก็ที่ท่านพระราชทานไปเนี่ยท่านจะใช้หลักธรรมทางศาสนาซะส่วนใหญ่เพื่อให้เขาเน้นหนักว่านี่คือท่านเป็นองค์เอกอัครสาสนพระธรรมภกและในใบประกาศของธรรมศึกษานี่ก็ดีนักธรรมก็ดีเนี่ยในใบประกาศที่เราให้สอบผ่านไปเนี่ยมีใบประกาศนียบัตรให้ในนั้นจะบอกว่าในพระบรมราชูปถัมภ์คือการเรียนการสอนเนี่ยอยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ของพระมหากษัตริย์มาโดยตลอดซึ่งถือว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นผู้อุปถัมภ์การศึกษาของคณะสงฆ์และอย่างพระองค์เองก็เป็นเนติแบบอย่างที่งดงามมากสำหรับพุทธศาสนิกชนทรงยึดหลักธรรมไปปฏิบัติพระองค์ท่านจริงๆแล้วจะมองในแง่ไหนก็สามารถที่จะนำมาเป็นประโยชน์ในการปฏิบัติตามได้เลยแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องบวชเรียนธรรมศึกษาไม่จำเป็นที่จะต้องบวชใช่ไหมเจ้าคะงั้นต้องมาเรียนถามทางผู้อำนวยการค่ะพระผู้อำนวยการพนมสรศิลป์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะคะเมื่อเราจัดทำโครงการไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนธรรมศึกษาในแต่ละปีโดยปกติจนกระทั่งมาถึงปีนี้ซึ่งมีเหตุการณ์สำคัญของคนไทยว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เสด็จสวรรคตเราจะนำเอาการเรียนการสอนธรรมศึกษามาน้อมนำเป็นกิจกรรมที่ถวายเป็นพระราชกุศลยังไงคะท่านผอ.คะครับผมต้องกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้ววัตถุประสงค์เรามีวัตถุประสงค์หลักๆอยู่3ประการด้วยกันนะครับอย่างเช่นข้อที่1ก็คือเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับแด่องค์สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับและก็เราต้องการที่จะให้สนองนโยบายของรัฐบาลก็คือความปรองดองสมานฉันท์นะครับรวมทั้งส่งเสริมการศึกษาของคณะสงฆ์นะครับก็ได้มีการจัดทำโครงการนี้นะครับถ้าถามว่าแล้วถ้าเรียนธรรมศึกษาสอบธรรมศึกษาจะเป็นการสร้างความดีถวายพระองค์ท่านอย่างไรนะครับการเรียนธรรมศึกษานะครับอย่างที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมมุนีท่านได้กรุณาบอกแล้วนะครับว่าเราเรียนพุทธประวัติเราเรียนพุทธธรรมะก็คือหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาใช่ไหมครับเราเรียนเรื่องวินัยของคณะสงฆ์เรื่องของพระสงฆ์นะครับรวมทั้งจะมีการแต่งกระทู้ธรรมอะไรต่างๆซึ่งจะเป็นหลักสูตรที่เราใช้สอบนะครับถ้าเรียนพุทธประวัติเรียนธรรมะก็น่าจะเป็นเรื่องที่นอกจากเรียนแล้วต้องปฏิบัติด้วยครับก็เป็นการที่จะเป็นการถวายความดีเพื่อพระองค์ท่านได้ครับไม่ใช่รู้อย่างเดียวไม่ใช่รู้แต่ต้องรู้แล้วนำเอาไปปฏิบัติด้วยใช่ไหมคะถึงจะเป็นการทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลที่ผ่านมาทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้ส่งเสริมสนับสนุนกระบวนการเรียนการสอนและการสอบนี่มายังไงคะครับผมอย่างที่พระเดชพระคุณได้เรียนนะครับว่าเรามีการเปิดให้มีการเรียนการสอนธรรมศึกษามาเป็นเวลา80 กว่าปีมาแล้วนะครับตั้งแต่72นะครับรวมมาแล้วก็87 ปีนะครับในช่วงแรกๆนะครับในช่วงแรกๆนั้นก็จะมีผู้เรียนไม่มากนักนะครับแต่มีโครงการสอบธรรมศึกษาซึ่งได้มีการรณรงค์ส่งเสริมนะครับและมีการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วในสมัยนั้นก็คือท่านผู้อำนวยการจุฬารัตน์บุญญากรท่านเป็นผู้อำนวยการคนที่5
แต่ผมนี่เป็นคนที่ 7 นะครับ ค่ะ ท่านจุลรัตน์นะครับได้นำเสนอมหาเถรสมาคมนะครับมหาเถรสมาคม รวมทั้งแม่กองทำสนามหลวงนะครับได้ให้ความเห็นชอบโครงการที่จะรณรงค์ส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษารวมทั้งประชาชนชาวพุทธและก็ศาสนาอื่นๆ มาร่วมเรียนและร่วมสอบกับเรา ค่ะ นะครับช่วงเมื่อ 10 ปีที่แล้วสถิติอยู่ที่ประมาณ 400,000 เศษๆนะครับ ค่ะ ปัจจุบันนะครับก็มีการขยับตัวเลขขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจำนวนผู้เรียนจำนวนผู้สอบขึ้นมาเรื่อยๆ อย่างที่พระคุณท่านได้บอกว่า ปัจจุบันนี้มีผู้จะเข้าสอบกับเราในวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้อยู่ที่ 2,200,000 เศษๆนะครับ เพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะคะ ครับผมจากที่โดยเฉพาะต้องขอบคุณทางช่อง 3 คุณสายสวรรค์นะครับที่ได้มีการมาบันทึกรายการในวันนั้นนะครับจากตัวเลขที่พระเดชพระคุณท่านได้บอกว่า1,800,000แต่ณปัจจุบันเรามีตัวเลขที่มีผู้สมัครสอบกับเรานะครับ2,200,000 เศษๆเพิ่มขึ้น 450,000 เศษๆครับ น่ายินดีนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าพอได้ขยายช่องทาง ครับ การ ผม รับรู้เพิ่ม กาม าร ก รับรู้ ขึ้น เพิ่มขึ้น คนก็ที่สนใจอยู่แล้ว หรือ ครับ บางทีอาจจะยังไม่เข้าใจในรายละเอียดบางประการก็ทำให้เข้าใจแล้วก็เข้ามาสมัครสอบกันมากขึ้นนะคะ ครับผม เห็นบอกว่าทางสำนักงานเองก็มีการทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันกับหน่วยงานต่างๆ ด้วยอันนี้มีผลยังไงบ้างไหมคะ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่านโยบายในเรื่องของการทำ MOU คือข้อตกลงนะครับเป็นนโยบายที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์นะครับใน ค่ะ สมัยนั้นท่านเป็นแม่กองทำสนามหลวงนะครับ ค่ะ แต่ปัจจุบันเป็นพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมมุนีนะครับในสมัยนั้นท่านก็ได้ประสานงานมาทางกระทรวงศึกษา และก็สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ ค่ะ รวมทั้งยังมีกระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงการท่องเที่ยวและหน่วยงานอื่น ๆ อีกนะครับ บูรณาการกันเยอะ มหาดไทยนะครับ ค่ะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งมีโรงเรียนเทศบาลโรงเรียนอะไรด้วยนะครับท่านเห็นว่าถ้าสำนักพุทธจะทำงานแบบโดดเดี่ยว มันอาจจะต้องเหนื่อยหน่อย ท่านก็เลยเชิญกระทรวงศึกษานะครับไปทำ MOU กันนะครับ อ๋อค่ะ มาทำข้อตกลงทำให้เรามีเครือข่ายที่จะทำงานที่จะรณรงค์เรื่องนี้ได้ง่ายขึ้นครับ ค่ะ เรียกว่ามีกลไกมีตัวช่วยเป็นองค์กรต่างๆ ซึ่งมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน ในการขยายการรับรู้ แล้วก็จัดระบบการเรียนการสอนให้ดียิ่งขึ้น ครับผมประกอบกับต้องขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับ คือท่านพลเอกดาวพงษ์รัตนสุบรรณ ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ที่ท่านมีนโยบายตั้งแต่ท่านรับตำแหน่งบอกว่าลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ อ๋อทำ นะครับ ให้โรงเรียนต่างๆ สนองนโยบายนี้ ครับผม จัดการเรียนการสอนธรรมศึกษา ไป ครับ ไว้ในช่วงคาบเรียนลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เพิ่มเวลา ขึ้น รู้ในทางพระพุทธศาสนา ค่ะ นะครับในเรื่องนี้นะครับเราก็ได้ประสานงานกับสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ค่ะ ได้นำหลักสูตรธรรมศึกษานะครับ โดยท่านได้มีการสั่งการนะครับได้มีการประสานงานไปที่การศึกษานอกโรงเรียนนะครับ ค่ะ ชื่อย่อๆนะครับชื่อเต็มๆก็จะมีก็คือการศึกษานอกโรงเรียนก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้เยอะครับ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นแปลว่าภาพรวมเวลาสอนหรือสอบธรรมศึกษาเนี่ยเด็กๆที่เริ่มเรียนก็เริ่มมาตั้งแต่ชั้นเล็ก ๆ ได้เลยใช่ไหมคะ ครับผม ถ้าเกิดว่าไป MOU กับกระทรวงศึกษา ก็แปลว่าต้องมีตั้งแต่ประถม ครับผม ขึ้นมามัธยม ครับ และ ผม ในระดับอุดมศึกษามีไหมคะ มีครับผมในระดับอุดมศึกษาเองเนี่ยนะครับ เราก็มีผู้สมัครเรียนนะครับ แต่ยังตัวเลขยังไม่มากนัก ค่ะ นะครับ ค่ะ แต่ที่ตัวเลขที่มีจำนวนผู้เรียนผู้สมัครเรียนแล้วก็สอบเยอะๆนี่ก็จะเป็นสพทก็คือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ค่ะ นะครับ ก็คือ ที่ ประถมมัธยมเยอะ ครับผม ค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของสช ค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชน เอกชน ซึ่งสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ซึ่งมีตัวเลขอยู่ที่180,000 เศษๆนะครับ อืม ที่ ค่ะ ที่การศึกษาเอกชน เนื่องจากว่าเรามีโรงเรียนการกุศลในวัดนะครับ114 แห่งนะครับ โรงเรียนที่อยู่ในวัดนะครับเป็นโรงเรียนเอกชนก็จริง แต่ละโรงเรียนนี้เขาตั้งเป้าไว้ที่ว่านักเรียนโรงเรียนการกุศลของวัดนี่ต้องเรียนธรรมศึกษา 100% เป็นที่น่ายินดีนะครับ เรื่องน่ายินดีจริง ๆ ค่ะพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ เวลาที่เราสอนธรรมศึกษาเด็กต่างระดับชั้นเนี่ยเนื้อหามันควรจะต้องหลากหลายแตกต่าง แล้วก็เหมาะกับผู้เรียนยังไงบ้างเจ้าคะ คือเนื้อหาเนี่ยก็จะเป็นระดับที่ว่าชั้นตรีชั้นโทชั้นเอก ค่ะ ชั้นตรีนี่ก็ระดับประถม5ประถม6อะไรพวกเนี้ยก็เรียนได้เลย ค่ะ แล้วก็ชั้นโทก็ระดับมัธยม แล้วก็ไปชั้นเอกก็ระดับปวชหรืออุดมศึกษา ค่ะ เรามี3ระดับ ค่ะ ก็จะสอบผ่านกันเรื่อยๆ จากประถมที่สอบผ่านมาเรียนมัธยมก็มาสอบชั้นโท พอจะจบมัธยมก็ไปสอบ
ชั้นเอกก็ได้ ค่ะ คือจะสอบไป ถ้าใครไม่ผ่านก็อีกปีนึงก็สอบได้ ฟังดูเหมือนซ้ำชั้น แต่จริง ๆ แล้วคือเพื่อให้เข้าใจ ให้ ถ่อ เข้าง ใจ แท้แล้วก็แม่นยำมากขึ้น ใช่ แล้วก็สอบใหม่อย่างนั้น ใช่ ใช่ไหมเจ้าคะแล้วเกิดเวลาคนที่ไม่ได้เริ่มมาตั้งแต่ชั้นประถม แล้วสนใจอยากจะเรียนธรรมศึกษาเมื่อโตแล้ว ได้ เช่น อยู่มปลายแล้วเพิ่ง ได้ จะเริ่มเรียน ได้ แล้วก็อยู่อุดมศึกษาหรือเป็นคนทำงานแล้ว แต่ว่า ได้ เพิ่งจะเริ่มเรียนแล้วก็คือ มี เริ่มจากชั้นตรีขึ้นมาเหมือนกันเหรอ ใช่ นะคะ ใช่ก็ระดับ อ๋อ ระดับอุดมศึกษาอย่างมาพวกราชภัฏต่างๆเนี่ยก็มีบางราชภัฏที่เขาบอกว่าถ้าไม่จบปริญญาตรีเนี่ยถ้าไม่ผ่านธรรมศึกษาเนี่ยก็จะไม่อนุมัติปริญญาก็มี โอ้อยู่ในเงื่อนไข เงื่อนไข ในการอนุมัติปริญญาด้วย ใช่ให้ ค่ะ ให้เข้าใจให้เรียนกัน ค่ะ คือจะต้องได้1 ชั้นไม่ชั้นตรีชั้นโทว่าไปต้อง ค่ะ ไป ถ้าอย่างนั้นแปลว่าคนที่เรียนชั้นตรี ชั้นโท ชั้นเอก แปลว่าอายุคละกัน ครับผมครับ เวลาที่เราเปิดสอบธรรมศึกษาเราจึงจะเห็นภาพที่มีคละเคล้ากันไป ใช่ ทั้ง หลาย เด็ก ระดับ ทั้งผู้ใหญ่อย่าง ใช่ นั้นใช่ไหมเจ้าคะอ๋อ ยัง ค่ะ มีทั้งเอกชนเนี่ยบางแห่งเนี่ยเขาก็ให้พนักงานเขาเข้าเรียน ค่ะ พนักงานเขาเข้าเรียน ยกตัวอย่างเป็นบริษัทใหญ่ๆเขาก็ให้พนักงานเขาเรียน คือบางทีให้เป็น KPI เลย ใช่ เอาไว้พิจารณาประเมินผล เขาบอกว่า การทำงาน เขา ด้วยใช่ไหม พยายามจะสร้างพนักงานของเขาให้เป็นคนดี ค่ะ ถ้าใครสอบผ่านสมมติว่าสอบผ่านชั้นตรีเนี่ยเขาก็ยังมีรางวัลให้บอกไปนมัสการสมัยสถานที่อินเดีย อ๋อ เขาจะมีค่า ดี ใช้ จัง จ่าย เลยนะคะดีจัง คือชักชวนพนักงานให้มาเรียน ค่ะ แล้วเขาก็มั่นใจว่าผู้ที่ผ่านการอบรมไปแล้วเนี่ยศึกษาไปแล้วเนี่ยเป็นคนดีของบริษัทเขาเป็นพนักงานที่ดีของเขา ค่ะ เขามีความเชื่อมั่นในตัวบุคคลคนนั้น ค่ะ อย่างนักศึกษาที่จบไปบางคนเนี่ยเขาไปสมัครงาน เขาก็แนบใบประกาศนียบัตรที่ได้ไปเนี่ยชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกอะไรเนี่ยทางผู้รับสมัครงานก็ถามว่านี่คือใบอะไรเขาก็บอกว่านี่เขาไปอบรมธรรมะมาสอบได้ชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกวันนี้ รับ ขาก็ถาม เล ว่าย รับพิจารณาพิเศษ ว่าคนนี้น่าจะมีคุณธรรมมากกว่าคนอื่น ได้ผลนะคะ คือถ้า ครับผม เกิดว่ามีออกเอกสารอะไร ใช่ ต่างๆ เป็น ใช่ การรับรองว่า ครับผม สอบผ่านธรรมศึกษาชั้นตรีโทเอก เหมือนกับว่าเป็นใบรับรองความดีเบื้องต้นนะคะ ใช่ เพราะ ใช่ จริง ๆ ก็ต้องไปดูกันในทางปฏิบัติใน ใช่ ชีวิตจริง ใช่ อยู่ดี แต่อย่างน้อยได้ร่ำเรียนมาและสอบผ่าน ก็แปลว่ามีความรู้ความเข้าใจระดับ ใช่ หนึ่ง อันนี้คือจริง ๆ อย่างบริษัทเอกชนนี่เราไม่ได้ทำ MOU ใช่ไหมคะ มีครับผม มีไหม การ คะ ทำ MOU เหมือนกันครับ ค่ะ มีบริษัทหนึ่งนะครับเป็นบริษัทใหญ่มากในเมืองไทยนะครับมาทำ MOU กับเรานะครับเพื่อที่จะให้เราจัดพระคุณเจ้าไปช่วยสอนนะครับ อันนี้คือไปสอนที่องค์กรเลย ไปสอนที่องค์กร ค่ะ และก็เขาสามารถที่จะเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยมาขอหลักสูตรและขอตำราของเราไปนะครับ ค่ะ ต้องลงทุนสูงนะครับ เพราะจะต้องให้พนักงานมาเรียนพนักงานมาสอบใช่ไหมครับ และ จัด มีการ สถา ติ น ว ที่อะไร อะไร ต่ ต่า าง ง ๆผมเคยถามนะครับผมเคยถามผู้บริหารของบริษัทว่ามีแรงจูงใจยังไง ๆ ค่ะ ทำไมถึงกล้าลงทุนขนาดนั้น เขาบอกว่าที่บริษัทของเขาเนี่ยนะครับ สามารถที่จะรู้แม้กระทั่งว่าเข็มหาย1 เล่มนี่เขายังรู้เลยเขาบอกเอ้าทำไงรู้ เพราะคอมพิวเตอร์ระบบอะไรต่างๆเขาจะมีแล้วระบบที่ตรวจสอบได้ แต่ถึงกระนั้นก็ตามนะครับยังป้องกันได้ไม่ดีเท่ากับพัฒนาคนของเขาให้มีคุณธรรมจริยธรรม องค์กรนี้เป็นองค์หลายองค์กรด้วยนะครับที่พระคุณเจ้าได้บอกนั่นแหละว่า ถ้าพนักงานของเขาสอบได้นักธรรมศึกษาตรี ธรรมศึกษาโท ธรรมศึกษาเอก ส่งไปศึกษาดูงานที่ประเทศอินเดีย ค่ะ เป็นแรงจูงใจ แต่ท่านไม่ได้ให้ไปฟรีๆทั้งหมด แต่ให้มีส่วนร่วมด้วย อย่างเช่น ถ้าธรรมศึกษาเอกก็อาจจะให้จ่ายประมาณสัก 25% ค่ะ อีก 75%บริษัทช่วยออกให้ ค่ะ มีแบบนี้หลายบริษัทเป็น 10เลยครับผม น่าสนใจมากค่ะ นี่ถ้าท่านไม่เล่าให้ฟังนี่จะไม่เห็นภาพนะคะว่า ตอนนี้ธรรมศึกษาเข้าไปอยู่ในระดับองค์กรเอกชนขนาดใหญ่แล้ว ครับผม แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะประเมินความดีความชอบ หรือให้รางวัลให้แรงจูงใจพนักงานด้วย ครับผม ค่ะพักกันสักครู่นะคะ เราฟังภาพรวมทั้งเรื่องของประวัติความเป็นมาการเรียนและการสอบธรรมศึกษารวมไปถึงพัฒนาการในหลายแง่มุมในสังคมที่เกิดขึ้นอย่างน่าชื่นชมในเวลานี้ เกี่ยวกับการสนับสนุนให้คนไทยได้เรียนและสอบธรรมศึกษากันแล้ว ช่วงหน้ามาฟังรายละเอียดกันค่ะว่า แล้วปีนี้ยังสมัครทันหรือไม่สอบเมื่อไหร่อย่างไร และสิ่งที่ประเทศชาติสังคมจะได้รับจากการส่งเสริมสนับสนุนการสอบธรรมศึกษาคืออะไรสักครู่ค่ะ
เข้ามาช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะท่านพระพรหมุนีแม่กองทำสนามหลวงและท่านผอ.พนมสรสินผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติยังอยู่ในรายการนะคะสำหรับปีนี้ขั้นตอนการสมัครสอบธรรมศึกษาเป็นยังไงบ้างคะปิดรับสมัครแล้วเหรอคะผอ.คะ ปิดรับสมัครแล้วครับผ โอ้ ม เสียดายสำหรับผู้ที่เพิ่งจะมาติดตามข่าวในช่วงหลังๆนี้นะคะ ครับผมแต่ครั้งแรกที่เรามาออกรายการนี้นะครับยังสมัครทันนะครับ ค่ะ ซึ่งเราได้ตัวเลขสมัครเพิ่มขึ้นมาหลายแสนอยู่ครับ ค่ะ จาก1ล้าน 8 แสนเมื่อเดือนตุลาคมมาเป็น2ล้าน2เพราะฉะนั้นคือถือว่ายอดผู้สมัครเนี่ยเต็มแล้วก็ปิดรับสมัครแล้ว ครับผม ค่ะ วันสอบคือวันที่ 21 พฤศจิกายน 2559เพราะอยากจะแนะนำการเตรียมตัวยังไงบ้างไหมคะ ผู้ที่สมัครแล้วจะมาสอบวันที่ 21 พฤศจิกายนนะคะ ครับผมจริงๆแล้วนะครับผู้เรียนเขาเรียนได้ใน 2 ระบบด้วยกันนะครับใหญ่ๆก็คือ 1 เรียนรู้ด้วยตนเองนะครับและเราจะมีตัวอย่างข้อสอบให้ทดสอบด้วยครับให้ทดลองด้วยในคู่มือในเอกสารจะมีอยู่แล้วครับผม เรียกว่าไปติวกันได้เลย ได้ติวกันได้เลยนะครับ เรียนรู้ด้วยตัวเองเยอะนะครับผมจะยกตัวอย่างที่ต่างประเทศเนี่ยนะครับ เรามีสนามสอบหลายสนามมากหลายประเทศมากนะครับผู้เรียนเนี่ยนะครับอายุมากๆทั้งนั้น 80-90 ยังมีนะครับ โอ้ค่ะ การศึกษาก็ปริญญาเอกปริญญาโทปริญญาเอกทั้งนั้นนะครับที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็เรียนรู้ด้วยตัวเอง ค่ะ นะครับแต่ว่าก็มีพระอาจารย์ช่วยแนะนำบ้างนะครับ ค่ะค่ะ อยากให้พระคุณเจ้าอธิบายเพิ่มเติมค่ะ เวลาที่จะในการเตรียมการสอบแต่ละปี ขั้นตอนเป็นยังไง แล้วก็ยากไหมคะ คนที่จะมาเข้าสอบต้องเตรียมตัวอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมคะ ที่จริงก็เป็นเรื่องไม่ยากหรอกเป็นปกติที่การเรียนการสอนมันจะมีอยู่ ค่ะ เพียงแต่ว่าโรงเรียนนั้นนะ ต้องเข้าไปสมัครหรือไปประสานกับทางเจ้าคณะผู้ปกครอง ค่ะ ตั้งแต่เจ้าอาวาสเจ้าคณะอำเภอเป็นต้นไปเนี่ยว่าทางนี้จะประสงค์จะมีการเรียนการสอน พระท่านก็จะส่งบุคลากรไปให้คำแนะนำไปอบรม ค่ะ ส่วนหนึ่งที่ตามโรงเรียน แต่นี่มีหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็ทำแบบนี้เยอะ ยังมีโรงพยาบาลอยู่แห่งหนึ่งเขาให้บุคลากรของโรงพยาบาลเขาเนี่ยมีการเรียนการสอน ก็นิมนต์พระไปส คือ อน ทั้ เจ้าง หน้า แพ ที่ ทย์พยาบาลบุคลากรหมดเลยในโรงพยา ใช่ บาล เขาแบ่งกันเป็นช่วง ค่ะ ๆให้เรียน แล้วก็จะมีการสอบด้วยเขาก็มาสมัครสอบ เป็นโรงพยาบาล ค่ะ แล้วบอกว่าก็ดีเหมือนกันเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้บุคลากรที่มีคุณภาพของเขา อืม ในการบริการผู้เจ็บไข้ได้ป่วย ค่ะ เนี่ย ครับผม คืออันนี้เป็นส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งก็ว่าไอ้การเรียนการสอนเนี่ยอาตมาก็อยากจะเน้นว่า เมื่อเราตั้งใจที่เข้ามาเรียนเข้ามาสอบธรรมศึกษาแล้ว จุดประสงค์ของเราเนี่ยก็เพื่อช่วงนี้เราตั้งใจกันว่าไว้ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่สวรรคตไปนะก็ถ้าจะให้มันจริงจังกว่านี้เนี่ยอาตมาไม่ภูมิใจหรอกกับจำนวนมากเนี่ย ค่ะ แต่อยากจะให้ว่าเรียนและปฏิบัติจริง ๆ การปฏิบัติเนี่ยจะเป็นผลว่าในหลวงท่านจะปลื้มใจขนาดไหนว่าประสบนิกรของท่านเนี่ยเป็นคนดีของสังคม เป็นคนดีขึ้นมามากขึ้นท่านจะดีใจว่าประเทศชาติจะได้ร่มเย็นเป็นสุขเนี่ยอยากจะเน้นว่าเรียนแล้วไปปฏิบัติ ไม่ภูมิใจหรอก2 ล้านกว่าเนี่ย ค่ะ แต่ถ้าหากว่า2 ล้านกว่าเนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้นมาเนี่ยคิดว่าจะเป็นกำลังของประเทศชาติ และจะเป็นพระราชกุศลอย่างแน่นอนถวายแด่พระองค์ท่าน การปฏิบัติเรื่องของการทำคุณงามความดีถือว่าเป็นการปฏิบัติบูชา ใช่ ประการหนึ่งใช่ไหมคะพระคุณเจ้า ใช่พระ คน เจ้า ปฏิบัติเองก็จะได้บุญกุศล ใช่ ด้วย แล้วถวายเป็นพระราชกุศลได้จริง ๆ ด้วย ใช่คือพระพุทธเจ้าท่านสรรเสริญอยู่แล้วว่า สิ่งที่บูชาท่านเนี่ยมีอามิสบูชา ค่ะ ก็ของทั่วๆไป แต่ปฏิบัติบูชานั้นทรงสรรเสริญว่าเป็นการบูชาที่ยอดเยี่ยม อืม เพราะฉะนั้นก็อยากจะเน้นหนักให้คนเราที่มาเรียนกันเนี่ยมาสอบกันเนี่ยปฏิบัติให้มาก ค่ะ เพื่ออะไรก็เพื่อสังคมเพื่อประเทศชาติของเราเป็นผลพลอยได้เลยและการถวายเป็นพระราชกุศลนั้นด้วย ค่ะ สาธุเจ้าค่ะ ครับผม ท่านผอ.ค่ะปิดท้ายอยากจะเน้นย้ำสิ่งสำคัญอะไรสำหรับประชาชนที่ชมรายการเราวันนี้ ครับ ะ ผมต้องขอบคุณทางคุณสายสวรรค์และช่อง 3 นะครับผมมีเรื่องที่จะขออนุญาตเรียนนะครับว่าเรามีอีกหน่วยงานหนึ่ง ซึ่งน่าสนใจเนี่ยนะครับก็คือกระทรวงยุติธรรมนะครับโดยเฉพาะกรมราชทัณฑ์บ้างอะไรต่างๆบ้างเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่เรียนและก็สอบกับเรา
ปีนี้ก็ หมายถึงผู้ต้องขัง ผู้ต้องขังในเรือนจำ ธรรมศึกษา เรียนธรรมศึกษาและสอบได้นักธรรมชั้นเด็กมากด้วย โอ้โห สอบไม่ค่อยตกด้วย มันก็แปลกดีนะฮะปีนี้ ค่ะ สมัครสอบกับเรา 40,000 กว่าคน 40,000 กว่านาย40,000 กว่าคนนะครับ 45,000 นะครับ แล้วส่วนใหญ่เรียนและสอบได้ดีด้วย สอบได้ เหรคะ ดีด้วยอาจจะมีเวลามากหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ น่าสนใจ หรือว่าพระอาจารย์อาจจะสอนดีนะครับและมีข้อมูลอีกอันหนึ่งนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยท่านผู้ว่าการจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมไปประชุมกับท่านมันหนึ่งท่านก็บอกกับผมว่า ท่านประกาศเป็นจังหวัดที่เรียนธรรมศึกษา 100% ตั้งเป้าอย่างนี้เลย ครับผมและปีนี้ท่านจะทำให้ได้ 100% ด้วย และไม่ได้ว่าประกาศนโยบายเฉยๆนะครับท่านให้งบประมาณกับทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดและก็สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รู้สึกท่านจะใช้งบพัฒนาจังหวัดของท่าน ค่ะ ล้านกว่าบาท ให้ไปซื้อหนังสือให้ไป จัด ส่งเสริม กิจกรรม จัดกิจกรรม การเรียนการสอน นะครับ แล้วท่านประกาศเลยเป็นจังหวัดแรกที่ประกาศว่าโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ต้องเรียนธรรมศึกษาและสอบธรรมศึกษา โดยเฉพาะถวายเพื่อเป็นพระราชกุศลแด่พ่อหลวงด้วยครับ โอ้โหอนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ว่าเมืองการด้วยนะคะ และจะได้เป็นตัวอย่างสำหรับจังหวัดอื่นๆด้วย ครับผม ค่ะ แต่จังหวัดอื่นๆ ก็อาจจะมีประกาศเหมือนกันเพียง ค่ะ แต่ว่าทางเราได้รับรายงานแบบว่ามีจังหวัดกาญนะครับ ค่ะ อย่างน้อยก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่น่ายินดี แล้วก็ช่วยกันกระจายขยายผลต่อไปนะคะ เพื่อให้การเรียนการสอนและการสอบธรรมศึกษากระจายไปทั่วประเทศอย่างเกิดผลสำฤทธิ์ที่ดีเยี่ยมนะคะ ไม่เพียงแต่จำนวนตัวเลขของผู้เข้าเรียนและสอบเพิ่มมากขึ้น ซึ่งพระคุณเจ้าบอกแล้วว่าไม่ได้น่ายินดีที่ยอดตัวเลข แต่จะน่ายินดีขนาดไหนถ้าเกิดว่าทุกคนเรียนรู้ และปฏิบัติบูชาถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยแล้วยังนำเอาสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปปฏิบัติให้ถูกทำนองครองธรรมให้ตัวเองนั้นเป็นคนดี แล้วก็สังคมก็จะดีขึ้นประเทศชาติก็จะดีขึ้นเกิดสันติสุขมากขึ้นด้วย นี่คือเป้าประสงค์ที่ ใช่ ยิ่งใหญ่มาก ใช่ ๆ นอกเหนือจากการสอบซะอีกนะคะ ใช่ วันนี้ต้องกราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการมาก ๆ นะคะ วันนี้ที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆสำหรับท่านผู้ชม แล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์โครงการดีๆ ที่เราทุกคนจะร่วมกันส่งเสริม และสนับสนุนได้เรื่องของการสอบธรรมศึกษาค่ะ วันนี้ Learning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ